รษฐกิจของอาณาจักรหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือเศรษฐกิจของอาณาจักร Luxury หรือว่าสินค้าหรูหราเพราะตอนนี้กำลังเดินทางสู่ขาลงค่ะสินค้า Luxury สินค้าหรูหรากำลังออกอาการแบบมีไข้ตัวรุมๆร้อนๆนะคะเพราะว่าหุ้นร่วงเยอะมากซึ่งสิ่งเนี้ยที่ต้องเอามาเล่าเพราะมันหมายความว่าปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะมันไม่ได้ล้างแค่ข้างล่างหรือตรงกลางแต่มันล้างมาถึงกลุ่มลูกค้าของสินค้า Luxury ที่เป็นคนชนชั้นกลางระดับบนและคนรวยก็เริ่มโดนแล้วด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามช่องทราย Money Monster แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทรายตั้งแต่แรกมาจนถึงตอนนี้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายจริงๆแหละที่จะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็การที่มีทุกคนคอยซัพพอร์ตที่เป็นกำลังใจให้มันมีคุณค่ากับทรายมากๆซึ่งคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนทรายสามารถซัพพอร์ตทรายได้ที่ QR Code นี้หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้สะดวกจะซัพพอร์ตนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะทรายอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าตรงไหนข้อมูลทรายแบบพูดไม่ถูกคนที่แบบมาช่วยแก้แบบใจดีทรายขอบคุณมากนะแล้วก็นั่นแหละอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเริ่มอัปเดตข่าวนี้กันที่การเติบโตของหุ้นสินค้า personal luxury หรือว่าสินค้าหรูหราที่ใช้ส่วนบุคคลกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสินค้าแบรนด์ไหนที่บอกว่าตัวเองเป็นสินค้าหรูหรานะแต่แรงกิ้งกลุ่มลูกค้าของเขาไม่ได้แบบรวยจริงรวยแบบรวยมากเลยเนี่ยตอนนี้ก็ยับหมดค่ะเริ่มกันที่ Hermes นะคะเพราะกระเป๋าไม่ว่าจะเป็น Birkin หรือว่า Kelly หรือว่าการที่จะต้องทำยอดเพื่อที่จะให้ได้กระเป๋าพวกนี้มาเนี่ยมันทำให้ Hermes ครองบัลลังก์ความเป็นแบบสุดยอด on the top ของ ranking ความเป็น luxury brand มาแบบเนิ่นนานซึ่งหุ้นของ Hermes ตอนนี้นั้นเติบโตที่ 0% ค่ะใครว่า0คือแย่บอกเลยนะคะว่าสำหรับงานนี้0คือดีที่สุดแล้วเพราะขนาดบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะอย่าง LVMH ที่เป็นเจ้าของหลุยส์วิตตองตอนนี้หุ้นก็คือร่วงติดลบ 17% หลุดตำแหน่งบริษัทที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในยุโรปไปเรียบร้อยแล้วต่อมาคือบริษัท Kering เจ้าของ Gucciติดลบ 41% จากที่ Kering นะเคยเป็นท็อป 10 ของประเทศฝรั่งเศสตอนนี้หลุดอันดับมาอยู่ที่อันดับที่ 23 เพราะแค่ครึ่งแรกของปี 2024 เนี่ยรายได้จากการดำเนินงานของ Gucci ติดลบ 45% ซึ่งเจ้าของ Gucci นะคะให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะความต้องการซื้อสินค้าหรูหราในประเทศจีนนั้นมันลดลงอย่างมากค่ะส่วนแบรนด์ที่ใจเห็นว่าร่วงแรงที่สุดเลยก็คือ Burberry เจ้าของดีไซน์เรนโค้ทสุดไอคอนิกทรงนี้เลยนะคะหุ้นติดลบ 57% ทำให้มูลค่าหุ้นของสินค้า Luxury เนี่ยหายไปจากตลาดมากถึง 240,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะถามว่าที่ผ่านมาสินค้า Luxury มันราชนิกูลขนาดไหนในแบบตลาดสินค้ามาดูชาร์ตนี้ค่ะนี่คือชาร์ตความเติบโตของสินค้าหรูหราตลอด25ปีที่ผ่านมานะคะจะเห็นว่ามันโตแบบโตแรงโตแข็งแกร่งชนิดที่ไม่มีใครแบบมาสะทกสะท้านไม่มีอะไรมาทำให้มันสะเทือนได้เลยว่างั้นเถอะสินค้า Luxury นะทำ New High เก่งกว่า S&P 500 อีกแล้วในปี 2023 ที่ผ่านมา Personal Luxury Goods หรือว่าสินค้าหรูหราที่ใช้ส่วนบุคคลนะสามารถทำรายได้ได้มากถึง 362,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็คร่าวๆประมาณ 12.6 ล้านบาทซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยนะมันเยอะขนาดไหนรู้ไหมมันเยอะขนาดที่ถ้าเทียบกับ GDP หรือว่ารายได้ของประเทศไทยเนี่ยเท่ากับ GDP ไทยเกือบ25ประเทศเลยนะจ๊ะเขาขายอะไรหรอคือสินค้าพวกนี้เนี่ยที่เขาขายนะก็มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าจิวเวลรี่เครื่องประดับไวน์พวกซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายหรือว่าอย่างเขาขายแพงเท่าไหร่ใช่ไหมอย่างเทียนหอมของ Dior อันเนี้ยราคาอยู่ที่ 1,150 ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40,000 บาทจุดให้มันระเหยแล้วผ่อนคลายครับแท่งละ 40,000 ซึ่งเจาะลงไปในราคากันอีกนิดนึงดีกว่าว่าเขาขายกันแบบพวกกลุ่มสินค้า Luxury นะเขาขายกันเท่าไหร่ทรายขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อ4ปีที่แล้วข้อมูลราคาของ4ปีที่แล้วนะเสื้อผ้าผู้หญิงแบบในตลาดหรูหราเนี่ยมันอยู่ที่เฉลี่ยตัวละ
3,395 ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตัวละ 118,000 บาทส่วนเสื้อผ้าผู้ชายในตลาดลักชัวรี่เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณตัวละ 3,305 ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ถูกกว่านิดนึง 115,000 บาทนี่คือราคาของปี 2019 ซึ่ง 2019 ก็คือช่วงแบบกึ่งก่อนจะเกิดโควิดใช่ไหมตอนโควิดใครๆก็ลำบากแล้วหลังโควิดบางคนก็ฟื้นได้บางคนก็ฟื้นไม่ได้แต่ดันมีปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับตลาดสินค้าหรูหรานั่นก็คือหลังจากที่โควิดมันจบลงราคาสินค้าของตลาดลักชัวรี่นั้นพุ่งเลยค่ะพุ่งมา 25% นับตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2023 เราเห็นหลักฐานของปรากฏการณ์นี้นะคะจากการที่เห็นแถวคนต่อคิวยาวๆเลยหน้าร้านที่ขายของลักชัวรี่ทั้งหลายจากข้อมูลของ Edited Retail Intelligence Platform นะคะบอกเลยว่าการขึ้นราคาของสินค้าลักชัวรี่นั้นไม่ว่าจะขึ้นสูงแค่ไหนก็ไม่ทำให้ลูกค้าหายไปเลยค่ะบอกเลยว่ายิ่งแพงยิ่งสู้ตายและจากประวัติศาสตร์การขึ้นราคาของสินค้าลักชัวรี่ที่ผ่านมานะคะบอกเลยว่าบรรดาเจ้าของอาณาจักรenjoy กับอำนาจในการขึ้นราคาสินค้ามากเลยนะคะคือดูจากลักษณะการขึ้นราคาสินค้าแล้วเนี่ยใช่บอกเลยว่าขออนุญาตคิดแทนนะบรรดาเจ้าของอาณาจักรที่คงคิดนะคะว่าถ้ามีลูกค้าคนไหนบอกว่าโหกระเป๋าของคุณแพงจังเลยเขาคงจะตอบมาว่าไม่แพงหรอกค่ะแต่ที่คุณบอกว่าแพงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณยังรวยไม่พอที่จะเป็นลูกค้าของเราค่ะแซวนะและมันก็กลายเป็นว่าความแพงนี่แหละคือจุดขายของสินค้าลักชัวรี่เลยเพราะยิ่งแพงมันยิ่ง Exclusive มันยิ่งแปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของสินค้าลักชัวรี่ได้คุณจะต้องรวยมากพอเท่านั้นหรือคุณจะต้องยอมเป็นหนี้บัตรเครดิตเท่านั้นคุณถึงจะสามารถเป็นเจ้าของสินค้าลักชัวรี่ได้และความพิเศษของสินค้าหรูหราพวกนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่ว่ารัสเซียจะตียูเครนน้ำมันจะขึ้นเงินจะเฟ้อตะวันออกกลางจะถล่มกันและกันมันก็ไม่มีอะไรทำให้ราคาของลักชัวรี่สะดุ้งสะเทือนเลยจนเกิดเป็นเทรนด์การลงทุนในสินค้าลักชัวรี่ขึ้นมาเลยเพราะว่าสินค้าบางประเภทเนี่ยสามารถที่จะให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าสินทรัพย์บางตัวซะอีกยกตัวอย่างน้องชาแนลนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชาแนลคงรู้ดีว่าโหชาแนลขึ้นราคาแบบสม่ำเสมอทุกปีเลยซึ่งถ้านับไปแค่จากตอนนี้นะนับถอยหลังไปถึงแค่ปี 2016 คือชาแนลเนี่ยขึ้นราคาสินค้ามาเฉลี่ยคือเท่าตัวแล้วนะและ Chanel Classic นะคะหน้าตาประมาณรุ่นนี้จากที่เคยขายในปี 2008 เนี่ยราคาใบละ 1,650 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณใบละเกือบ 60,000 บาทสำหรับปีนี้ 2024 หน้าตาประมาณนี้นะจะขายอยู่ที่ประมาณใบละ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 357,000 บาทค่ะแพงจนอยากจะร้องไห้อะแต่ว่าไม่เอานะถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องร้องหลุยส์วิตตองไม่น้อยหน้านะคะโดยรวมๆแล้วหลุยส์วิตตองก็ขึ้นราคามาไกลแล้วเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะมีอยู่ใบหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยของหลุยส์วิตตองเขาเรียกใบนี้ว่า Millionaire Speedy Bag ค่ะเป็นกระเป๋า Speedy นะคะที่ทำจากหนังจระเข้มีให้เลือกทั้งหมด5สีแล้วบอกเลยว่าชื่อรุ่น Millionaire เนี่ยมันแปลว่าถ้าคุณไม่ใช่ Millionaire ระดับ Millionaire ดอลลาร์สหรัฐด้วยนะไม่น่าจะมีปัญญาซื้อค่ะเพราะว่าใบนี้ราคาสูงถึง1 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ35 ล้านบาทค่ะแต่แล้วสัญญาณความถอยหลังของสินค้าลักชัวรี่ก็เกิดขึ้นในปี 2022 ค่ะข้อมูลจาก Sundial Watch Index รายงานใน Bloomberg นะคะว่าราคานาฬิกาหรูมือสองอย่าง Rolex และ Patek ค่ะร่วงจากจุดพีคคือขึ้นไปพีคเนี่ยประมาณปี 2022 นะแล้วก็ลงมาเยอะเลยตามกราฟนี้เรียกว่าต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีที่ผ่านมานอกจากนี้นะคะพวกเว็บไซต์ที่ขายสินค้าลักชัวรี่แบบขายปลีกนะแบบ Retail Luxury เนี่ยคือเจ๊งยกตัวอย่างเช่น Match Fashion ค่ะเป็นเว็บไซต์ขายสินค้าแบบ Designer Products แบบ Designer Brand ทั้งหลายสินค้า Luxury อย่างเช่น Balenciaga Gucci Prada อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีขายอยู่ใน Match Fashion
เจ๊งไปแล้วค่ะ ซึ่ง Match Fashion นะคะเป็นของ Mike Ashley ค่ะเป็น Fraser Group ขายให้ทั้งหมด176ประเทศทั่วโลกคือใหญ่มากแต่ว่ามันเจ๊งไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อไปเป็น Flannels ค่ะโดยใช้คอนเซปต์ใหม่คือ New Luxury ซึ่งก่อนที่ Match Fashion จะปิดไปนะคะมีข่าวเมาส์หลุดออกมาใน The New York Times ด้วยนะคะโดยดีไซเนอร์ชื่อว่า Roach Mahati ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์จิวเวลรี่ที่ชื่อว่า Alagiri ค่ะเป็นแบบเหรียญทองสวยๆอันเนี้ยซึ่งเขามาเล่าให้ฟังใน The New York Times ค่ะว่า Match Fashion เนี่ยติดหนี้กับแบรนด์ Alagiri มากถึง 88,000 ดอลลาร์สหรัฐคือมาเลือกเอาสต็อกจาก Alagiri ไปตอน Fashion Week แล้วก็เอาไปขายแต่ว่าตอนที่เครดิตเงินคืนไม่ครบหายไป 88,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าและหลังจากนั้น Match Fashion ถึงจะเจ๋งแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันก็คือ Farfetch อันเนี้ยทรายเคยใช้บริการอยู่เป็นแบบเว็บไซต์ขายดีไซเนอร์แบรนด์อยู่ในอังกฤษซึ่งก็ใหญ่มากๆซึ่ง Farfetch ตอนนี้ก็คือประสบปัญหาเหมือนกันเกือบจะยื่นล้มละลายไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ายังรอดมาได้แต่ว่าการเงินก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบรนด์ดังๆพวก Luxury แบบไปไม่รอดออนเซลกันเยอะๆเนี่ยเว็บไซต์ที่เป็นรีเทลก็ไม่ได้น่าจะรอดเหมือนกันและคำถามต่อมาเลยที่ทรายอยากจะรู้ก็เลยไปทำกันบ้านมาว่าแล้วทำไมอาณาจักร Luxury มันถึงร่วงได้ล่ะตอนนี้ส่วนหนึ่งของการล่มสลายของอาณาจักร Luxury นะคะมันพูดได้เลยว่าความรุ่งโรจน์และความร่อแร่ของอาณาจักร Luxury แห่งนี้ขึ้นกับดีมานด์ของจีนประมาณหนึ่งเลยค่ะซึ่งสินค้า Luxury เนี่ยมันขึ้นไปแรงมันเป็นช่วงเกือบจะใกล้เคียงกันกับตอนที่ GDP ของจีนเนี่ยขึ้นไปแบบ2ดิจิตแต่ตอนนี้ประเทศจีนเศรษฐกิจก็คือเรียกว่าแย่เงินฝืดในหลายเซกชันหรือว่าเป็นเซกชันใหญ่เลยในแผ่นดินใหญ่ของจีนเนี่ยนะก็เลยทำให้ GDP จีนเนี่ยมันก็ร่วงลงมาเรื่อยๆลงมาเหลือแบบ8 5 4จนตอนนี้ที่คาดการณ์ว่าอยากจะให้มัน GDP growth ไปถึง 5% ก็ไม่ถึงมันก็เลยทำให้ดีมานด์ความต้องการสินค้า Luxury ในประเทศจีนนั้นลดลงรวมถึงประเทศจีนก็ค่อนข้างจะประชาสัมพันธ์ด้วยว่าแบบเปลี่ยนเทรนด์ไม่ไปซื้อของ Luxury แล้วนะอะไรเงี้ยซูซาน่าพุชนะคะนักวิเคราะห์จาก UBS บอกว่าสินค้า Luxury ตอนนี้จะ slower for longer คือจะอืดหนืดไปอีกนานกว่านี้อีกจากราคาที่มันขึ้นมาแบบบูมขึ้นมาเยอะมากๆบวกกับเศรษฐกิจจีนที่มันซบเซาซึ่งมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจจีนเหมือนกันนะตอนนี้มันคือเศรษฐกิจโลกเลยแหละที่มันกำลังไปได้ไม่ดีและคำถามสุดท้ายของ EP นี้ก็คืออาณาจักร Luxury ที่มันกำลังร่วงลงมานั้นมันบอกอะไรเราให้มองภาพว่าถ้าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันเปรียบเสมือนน้ำที่ท่วมนะแล้วผู้คนก็คืออยู่ในพีระมิดสามเหลี่ยมแบบนี้ล่างสุดคือจนสุดและท็อปยอดสุดก็คือรวยที่สุดซึ่งปกติแล้วโดยธรรมชาติเวลาวิกฤตอะไรมาถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมไม่มากมันก็จะท่วมเฉพาะชั้นล่างขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมส่วนคนที่อยู่แบบกลางๆบนๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยโดนเพราะฉะนั้นเวลาวิกฤตเศรษฐกิจโลกอะไรมาถ้ามันไม่ได้แบบแรงมากจริงๆคนที่อยู่ชนชั้นกลางบนๆหรือว่าคนรวยเนี่ยเขาไม่โดนผลกระทบอะไรเลยค่ะรวมถึงกลุ่มลูกค้าของสินค้า Luxury ด้วยก็ไม่ได้โดนอะไรค่ะแต่วันนี้มันชัดเจนว่าแบรนด์สินค้า Luxury นั้นยอดตกหุ้นตกมันตกทั้งจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าแบบคนรวยจริงๆเลยซึ่งเป็น 40% ของสินค้า Luxury และคนที่เป็นคนชนชั้นกลางที่แบบอาจจะซื้อนานๆทีเก็บเงินซื้อหรือว่าซื้อเงินผ่อนเนี่ยอีก 60% ของสินค้า Luxury มันก็เลยแปลได้ง่ายๆว่าเตรียมตัวรัดเข็มขัดกันให้ดีเพราะสภาพเศรษฐกิจของโลกในวันนี้อย่าว่าแต่คนจนคนชนชั้นกลางคนรวยก็โดนจ้า